กาลิเลโอนักคิดชาวอิตาเลียนผู้เชี่ยวชาญในด้านดาราศาสตร์ฟิสิกส์และวิศวกรรมสิ่งที่เขาค้นพบจากการสังเกตการณ์และทดลองในเรื่องต่างๆตั้งแต่เมื่อราว400 ปีก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับระบบสุริยะถือเป็นสิ่งใหม่ที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมจนถูกต่อต้านจากศาสนาจักรแต่เมื่อเวลาผ่านไปกาลิเลโอกลับได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ซึ่งรวมถึงบิดาแห่งดาราศาสตร์สังเกตการณ์อับดุลไททูบจะพาไปไขความลับของจักรวาลที่กาลิเลโอค้นพบเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ไม่เคยมีใครในยุคนั้นล่วงรู้มาก่อนไปติดตามกันครับรู้ไหมครับสมองของเรามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักและโอเมก้า 3 คือไขมันสำคัญที่ช่วยทั้งเรื่องความจำอารมณ์และการทำงานของสมองโดยรวมแต่น่าเสียดายที่ร่างกายสร้างโอเมก้า 3 เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นผมเลยเลือกตัวช่วยง่ายๆอย่างโอเมก้า 3 Norway Daily ครับช่วยเติมเต็มโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันได้อย่างสะดวกและมั่นใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai YouTube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับกาลิเลโอกาลิเลอีเกิดเมื่อปี 1567 ที่เมืองปิซ่าในแคว้นทัสคานีเมืองที่เป็นที่ตั้งของหอเอ็นปิซ่าอันโด่งดังของอิตาลีก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ในเวลาต่อมากาลิเลโอเป็นลูกชายคนโตของบ้านมีน้องๆอีก5 คนเดิมเข้าเรียนทางด้านแพทยศาสตร์ตามความประสงค์ของพ่อแต่เรียนไม่จบเพราะหลงไหลในคณิตศาสตร์มากกว่าและต่อมาก็ได้เป็นนักวิชาการและอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ในมหาวิทยาลัยโดยครอบครัวของเขานับเป็นครอบครัวที่เคร่งศาสนาฐานะยากจนและอยู่ในยุคที่ศาสนาจักรโรมันคาทอลิกมีบทบาทและอิทธิพลสูงในสังคมยุโรปสิ่งประดิษฐ์สำคัญที่กาลิเลโอคิดค้นและต่อมามีการพัฒนาจนกลายมาเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์และเราใช้งานกันในปัจจุบันมีหลายอย่างอาทิการปรับปรุงเข็มทิศสำหรับทหารและนักสำรวจการประดิษฐ์สิ่งที่เป็นต้นแบบของเทอร์โมมิเตอร์สำหรับใช้วัดอุณหภูมิในเวลาต่อมาตลอดจนกลไกของนาฬิกาลูกตุ้มที่ได้มาจากการสังเกตโคมไฟที่แกว่งไปมาอย่างไรก็ตามในบรรดาสิ่งประดิษฐ์และองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่กาลิเลโอค้นพบก็คือการพัฒนากล้องโทรทัศน์สำหรับใช้สังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์เดิมฮันส์ ลิปเปอร์เชช่างทำแว่นตาชาวดัชประดิษฐ์อุปกรณ์ที่สามารถขยายวัตถุที่อยู่ไกลให้เห็นได้ชัดขึ้นแต่เป็นกาลิเลโอที่ได้นำมาพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและนำมาสังเกตท้องฟ้าจนทำให้เราได้ล่วงรู้ความลับของจักรวาลก่อนหน้าศตวรรษที่ 14เป็นเวลาหลายพันปีที่มนุษย์เชื่อว่าโลกหรือผืนแผ่นดินที่เราอยู่เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งจนกระทั่งนิโคลัส โคเปอร์นิคัสนักคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 15ต่อเนื่องถึงต้นศตวรรษที่ 16เจ้าของทฤษฎีเฮลิโอเซนทริกท้าทายความเชื่อดั้งเดิมว่าที่จริงแล้วดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์อื่นๆรวมทั้งโลกโคจรโดยรอบต่อมาเมื่อกาลิเลโอใช้กล้องโทรทัศน์ที่พัฒนาขึ้นมาจากกำลังขยายเพียง3เท่าเป็น20เท่าจึงทำให้เขาค้นพบสิ่งที่ไม่มีใครเคยมองเห็นมาก่อนเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่พิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสนั้นเป็นเรื่องจริงซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของดาราศาสตร์สมัยใหม่พลิกโฉมความเชื่อแบบเดิมๆเกี่ยวกับระบบสุริยะไปโดยสิ้นเชิงกาลิเลโอยังทำให้เราได้รู้ว่าดาวฤกษ์ที่ส่องแสงในท้องฟ้ายามราตรีนั้นมีอยู่มากมายเกินกว่าที่เราจะมองเห็นจากพื้นโลกด้วยตาเปล่าและทำให้ได้รู้จักทางช้างเผือกที่ไม่ใช่กลุ่มแก๊สในอวกาศแต่ประกอบไปด้วยกลุ่มดาวฤกษ์ที่ส่องแสงจนก่อตัวคล้ายกับกลุ่มของเมฆที่พาดเป็นแนวอยู่กลางท้องฟ้ารวมไปถึงการสังเกตการณ์พระอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวศุกร์ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ถือเป็นการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เป็นความรู้ทางดาราศาสตร์ที่มีผู้นำมาพัฒนาต่อยอดในเวลาต่อมากาลิเลโอค้นพบว่าดวงอาทิตย์มีจุดมืดหรือจุดดับบนพื้นผิวและจุดเหล่านี้มีการเคลื่อนที่ซึ่งบ่งชี้ว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นวัตถุที่สมบูรณ์และไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เคยเชื่อกันมาและยังช่วยยืนยันว่าดวงอาทิตย์มีการหมุนรอบตัวเองขณะเดียวกันพื้นผิวของดวงจันทร์บริวารของโลกก็ไม่ได้เรียบเนียนแต่มีหลุมอุกกาบาตภูเขาและหุบเหวกาลิเลโอยังสามารถคำนวณขนาดคร่าวๆของสภาพภูมิประเทศบนดวงจันทร์ได้ท้าทายความเชื่อแบบดั้งเดิมตามตำนานว่าดวงจันทร์เป็นสิ่งที่สวยงามเกี่ยวข้องกับสวรรค์และทวยเทพที่มนุษย์เคารพบูชาแต่ที่จริงแล้วในทางกายภาพดวงจันทร์ก็เป็นดาวที่มีภูมิประเทศคล้ายโลก
ภาพพื้นผิวของดวงจันทร์ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในหนังสือ Sidereus Nuncius ที่ชื่อนั้นแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าผู้ส่งสารแห่งดวงดาวที่พิมพ์ออกมาเมื่อปี 1610 บันทึกสิ่งต่างๆที่กาลิเลโอสังเกตการผ่านกล้องโทรทัศน์ในช่วงเวลานั้นกาลิเลโอยังสนใจดาวศุกร์วัตถุบนท้องฟ้าที่สว่างที่สุดรองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เมื่อมองจากบนโลกดาวศุกร์มีช่วงที่สว่างและมืดคือส่วนของความสว่างจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนเต็มดวงและค่อยๆมืดลงนั่นคือมีข้างขึ้นข้างแรมคล้ายดวงจันทร์ซึ่งขนาดและรูปร่างของเสี้ยวสว่างของดาวศุกร์ที่เรามองเห็นอาจจะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงเพราะเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์โดยตำแหน่งของดาวศุกร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่สนับสนุนว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะลบล้างความเชื่อดั้งเดิมของอริสโตเติลและทอเลมีที่เคยกล่าวไว้ว่าโลกเป็นศูนย์กลางกาลิเลโอยังสังเกตเห็นกลุ่มดวงจันทร์กาลิเลียนของดาวพฤหัสบดีที่มีด้วยกันถึง4ดวงประกอบไปด้วยไอโอยูโรปาแกนิมีดและคาลิสโตโดยแกนิมีดนับเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดทั้งของดาวพฤหัสบดีและของระบบสุริยะทั้งหมดกาลิเลโออธิบายเอาไว้ว่าพบดวงดาวขนาดเล็ก4ดวงเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงใกล้กับดาวพฤหัสบดีมีการหมุนที่ในเวลานั้นเชื่อว่าไม่ใช่ในทิศทางเดียวกับโลกและเช่นกันการค้นพบนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ช่วยสนับสนุนแนวคิดที่ว่าโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งเดิมกาลิเลโอตั้งชื่อกลุ่มดวงจันทร์ทั้ง4ดวงว่าเมดิเซียนมาจากตระกูลเมดิซีตระกูลขุนนางเก่าแก่ผู้มั่งคั่งในเมืองฟลอเรนซ์ผู้สนับสนุนการค้นคว้าของกาลิเลโอแต่ต่อมาได้มีการเปลี่ยนมาใช้ชื่อกาลิเลียนมูนส์เพื่อเป็นเกียรติกับกาลิเลโอกาลิเลโอยังสนใจดาวที่มีลักษณะพิเศษเขาเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติรอบๆดาวเสาร์แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไรมันมีลักษณะเหมือนกับหูที่มองเห็นได้ทั้ง2ฝ้าของดาวเสาร์หรืออาจจะเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่2ดวงอยู่ด้านข้างดาวเสาร์แม้จะไม่สามารถระบุลักษณะที่แท้จริงได้ทันทีแต่ก็เป็นการค้นพบที่บ่งชี้ถึงความซับซ้อนของระบบสุริยะหลังจากนั้นนักดาราศาสตร์รุ่นต่อมาจึงค่อยระบุว่าสิ่งนี้คือวงแหวนรอบดาวเสาร์ที่ประกอบไปด้วยน้ำแข็งและก้อนหินหรือมวลสสารขนาดเล็กที่ก่อให้เกิดวงกลมล้อมรอบกาลิเลโอยังสังเกตและมีบันทึกเกี่ยวกับดาวเนปจูนก่อนที่จะมีการศึกษาเพิ่มเติมและตั้งชื่อว่าดาวเนปจูนในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามสิ่งที่กาลิเลโอค้นพบไม่ได้ถูกต้องไปทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นการอธิบายเรื่องของดาวหางว่าเป็นปรากฏการณ์ทางแสงเป็นภาพลวงตาคล้ายกับลำแสงออโรราในขั้วโลกเหนือและใต้ไม่ใช่วัตถุทางกายภาพแต่ในเวลาต่อมาจากความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์ทำให้เราทราบกันดีในปัจจุบันแล้วว่าดาวหางคือหินจากอวกาศและฝุ่นละอองซึ่งเป็นวัตถุทางกายภาพอย่างแท้จริงแม้กาลิเลโอจะได้ชื่อว่าเป็นคนเคร่งศาสนาลูกสาวของเขาทั้ง2คนปวารณาตัวเป็นแม่ชีรับใช้ศาสนาแต่สิ่งต่างๆที่กาลิเลโอค้นพบล้วนตรงกันข้ามกับความเชื่อเก่าแก่ดั้งเดิมจึงถูกตัดสินว่ามีความผิดจากการเผยแพร่แนวคิดที่ขัดแย้งกับคำสอนของศาสนาจักรโดยนอกจากเขาจะตาบอดเนื่องจากป่วยเป็นต้อกระจกและต้อหินแล้วยังถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตก่อนจะเปลี่ยนมากักตัวไว้ในบริเวณบ้านและเสียชีวิตลงในวัย77ปีกาลิเลโอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญมากในการปฏิวัติวิธีคิดของมนุษย์เกี่ยวกับจักรวาลและการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการค้นหาความจริงเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์รุ่นต่อๆมาและมีการต่อยอดทางความคิดของสิ่งที่เขาริเริ่มเอาไว้เดิมจนได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์และเป็นบิดาแห่งดาราศาสตร์สังเกตการณ์ในที่สุด